ผมจะมาทำการเฉลยน้องวีตัวใหม่ที่จะเข้ามาในไลฟ์คืนวันศุกร์นี้ใครที่อยากทราบว่าน้องเป็นตัวอะไรก็มานั่งนับถอยหลังไปพร้อมๆกัน3 2 1ถามน้องเป็นแมวใครที่อยากทราบความสามารถของน้องสามารถติดตามรับชมไลฟ์คืนวันศุกร์ได้และก่อนจะจบคลิปผมก็อยากจะขอบคุณแฟนและมาร์คเคสเซนเทียในการทำน้องตัวนี้ขึ้นมาซึ่งแฟนผมเป็นคนบีฟงานต่างๆให้มาร์คเคสเซนเทียก็ขอบคุณแฟนผมที่จัดการงานแทนผมหมดเลยก็ขอบคุณมากและขอบคุณมาร์คเคสเซนเทียที่ทำการวาดและลิกน้องขึ้นมาซึ่งใครที่อยากเป็น VTuber หรือใครที่อยากเริ่มทำ VTuber ยังไม่มี V เป็นของตัวเองสามารถติดต่อมาร์คเคสเซนเทียในทวิตคอนแทคตามนี้ได้เลยและขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันมาจนถึงตอนนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย